วิธีทำน้ำมะขามเปียก How to make tamarind concentrate สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำน้ำมะขามเปียกกันเองง่ายๆที่บ้านค่ะ น้ำมะขามเปียกเป็นส่วนผสมที่สำคัญในหลายเมนูอาหารของไทย ทำเองได้ง่ายสะอาดและประหยัดด้วยค่ะ ส่วนผสมและวิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมและวัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มีมะขามเปียก 400 กรัม แล้วก็น้ำสะอาดต้มเดือด 2 ลิตร อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีหม้อสแตนเลส กระชอน อ่างผสมขนาดใหญ่ โหลแก้วสะอาด และมีฝาปิดมิดชิด วิธีทำนะคะ เราจะแช่น้ำมะขามเปียกในน้ำสะอาดที่ต้มเดือดแล้วประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วเราก็จะบี้เนื้อมะขามให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อให้เนื้อมะขามละลายออกมาให้ได้มากที่สุด จากนั้นเราก็จะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ หลังจากที่เราแช่ไปประมาณ 1-2 ชั่วโมงแล้วให้เราใช้มือขยี้เนื้อมะขามที่แช่น้ำจนนุ่มแล้วอีกครั้ง วิธีนี้จะสวมถุงมือหรือจะใช้ทัพพีแทนการใช้มือเปล่าก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะกรองเอาแต่น้ำมะขามนะคะ แล้วก็แยกเอากากทิ้งไปนะคะ จากนั้นเราก็นำน้ำมะขามที่เรากรองแยกน้ำเอาไว้แล้วไปต้มในหม้อนะคะด้วยไฟร้อนกลางนะคะแล้วก็หมั่นคนเพื่อป้องกันการไหม้ติดก้นหม้อเราจะเคี่ยวให้เดือดไปประมาณ 10-15 นาทีนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าต้องการให้ข้นมากขึ้นก็ให้เคี่ยวต่อไปอีกประมาณ 10-15 นาทีค่ะหลังจากที่เราต้มน้ำมะขามจนเดือดได้ที่เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราตักน้ำมะขามที่เราต้มเดือดแล้วเนี่ยทั้งที่ยังร้อนๆอยู่นะคะใส่ในภาชนะแก้วที่สะอาดที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะแล้วก็เมื่อมันเย็นสนิทแล้วนะคะเราก็จึงปิดฝาแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะคะซึ่งจะเก็บน้ำมะขามที่ทำให้สุกแล้วเนี่ยไว้ในตู้เย็นได้นาน 1-2 เดือนเลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็ได้น้ำมะขามเปียกไว้ใช้ทำอาหารไทยได้หลากหลายเมนูแล้วค่ะ น้ำมะขามเปียกสามารถทำอาหารได้หลากหลาย เช่น ซอสผัดไทย ทำน้ำยำ แกงส้ม ต้มยำ หรือน้ำจิ้ม แล้วก็ทำเป็นเครื่องดื่มรสเปรี้ยวหวานหอมสดชื่นได้เช่นกันค่ะ ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย